แล้วก็มีด้วยส่วนของเรามีส่วนของการแก้ไขปัญหาก็ดีแล้วก็มีด้วยส่วนของไหนดีอ่ะนะครับก็อบน้ำหอมนะไม่ได้ใส่ก็คือแล้วก็ไป ได้แล้วอ่ะสูตร นะครับถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะแล้วเสร็จแล้วก็ที่ยังได้เอามาสร้างโบสถ์หลังนี้นะครับที่ยังไม่เสร็จที่อยากต้องใช้ถ้าในส่วนของพิธีที่ชายนะครับถือว่าเป็นพระเจ้าของพระองค์โบสถ์หลังนี้ที่จะเหลืออยู่ในนี้และตกมา